ใบหน้าอันมีเสน่ห์ในตาสีฟ้าชวนฝันรูปร่างอันน่าดึงดูดหญิงในฝันของชายน้อยใหญ่หลายคนเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ16ปีผ่านงานแสดงมากมายไม่ว่าจะเป็นหนังซีรีส์หรือแม้กระทั่งแสดง MV ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี่คือเธอผู้นี้อเล็กซานดรา ดาเดริโอสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้นคอนเซปต์นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องด้วยนะครับวันนี้จะพามาย้อนดู10บทบาทอันต้องตาและน่าสนใจของผู้ชายหลายคนผ่านงานการแสดงของอเล็กซานดรา ดาเดริโออันดับที่ 9 ภาพยนตร์เรื่อง Can You Keep a Secret คุณเก็บความลับได้ไหมปี 2019 หนังภาพยนตร์ Can You Keep a Secret คุณเก็บความลับได้ไหมคือหนังที่ดัดแปลงมาจากนิยายชื่อเดียวกันของโซฟีคินเซล่าผลงานการกำกับของเอลิเซนดูรันนำแสดงโดยอเล็กซานดรา ดาเดริโอและไทเลอร์ เฮอร์ควินกับเรื่องราวที่บอกเล่าถึงแอมมา คอริแกนที่ได้เดินทางโดยเครื่องบินซึ่งระหว่างเดินทางบนเครื่องบินก็ดันตกหลุมอากาศและตัวเธอเองก็คิดว่าจะตกเครื่องเธอต้องตายไม่รอดแน่ๆเลยสารภาพเรื่องความลับทุกอย่างเกี่ยวกับชายที่นั่งข้างๆแจ็คไฮเปอร์ที่มันกลายเป็นว่าเครื่องบินไม่ตกและลงจอดอย่างปลอดภัยพอบังเอิญไปกว่านั้นก็คือผู้ชายที่นั่งข้างๆคือ CEO ของบริษัทที่เธอทำงานอยู่ซะอย่างนั้นจึงเกิดเป็นเรื่องราวความรักแต่น่ารักขึ้นคาแรคเตอร์ในเรื่องนี้ของดาเดริโอค่อนข้างต่างจากเรื่องอื่นพอสมควรอาจไม่ได้เน้นโชว์เรือนร่างเหมือนเรื่องอื่นที่ผ่านมาแต่แค่มองหน้าและดวงตาก็น่าหลงไหลและน่าหลงรักมากพอแล้วบวกกับคาแรคเตอร์ขี้อายนิดๆโก๊ะหน่อยๆก็ยิ่งทวีความน่ารักและเสน่ห์เพิ่มขึ้นมากมายอันดับที่ 8 ภาพยนตร์เรื่อง We Have Always Lived in Castle บนดวงจันทร์ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของปี 2018 หนังภาพยนตร์ We Have Always Lived in Castle บนดวงจันทร์ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของดัดแปลงมาจากนิยายชื่อเดียวกันของเชอร์รี่ แจ็คสันเจ้าของผลงาน The Hunting of Hill House ที่ถูกนำมาทำเป็นซีรีส์ทาง Netflix Mary Cat Constance และลุงของพวกเธอจูเลียตคือผู้รอดชีวิตจากโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเมื่อ 6 ปีที่แล้วเมื่อมีคนใส่สารหนูในอาหาร2 พี่น้องสูญเสียพ่อแม่และน้องชายคนเล็กไปส่วนลุงก็เสียภรรยาและกลายเป็นคนพิการพวกเขาอาศัยอยู่ท่ามกลางคฤหาสน์อันเงียบสงบอยู่มาวันหนึ่งการมาถึงของชาเลตก็ทำให้เกิดเรื่องราวที่ไม่คาดคิดมากมายนี่เป็นหนังดราม่าลึกลับระทึกขวัญที่ตัวนิยายหลายต่อหลายคนที่ได้อ่านบอกว่ามันหนักหน่วงต้องอ่านวันที่โล่งๆไม่เครียดไม่งั้นจะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยทีเดียวนี่คือหนังแนวที่เราไม่ค่อยได้เห็นดาเดริโอกับการแสดงบทบาทหนักๆเช่นนี้สักเท่าไหร่และในเรื่องนี้เธอก็ทำได้ดีเลยอันดับที่ 7 ภาพยนตร์เรื่อง When We First Met เมื่อเราพบกันครั้งแรกปี 2017 ยังอยู่กันที่หนังโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง When We First Met เมื่อเราพบกันครั้งแรกหนังจาก Netflix แสดงนำโดยอเล็กซานดรา ดาเดริโอและอาดัม เดวินตัวหนังบอกเล่าเรื่องราวของโนอาห์ชายที่ได้ตกหลุมรักกับเอเวอรี่ทั้งคู่มีเคมีเข้ากันทุกอย่างเกิดเป็นช่วงเวลาที่แสนดีแต่ทั้งหมดนั้นความสัมพันธ์มันก็แค่คำว่าเพื่อนจนกระทั่งปัจจุบันเอเวอรี่ก็ได้แต่งงานกับชายหนุ่มอื่นที่ไม่ใช่โนอาห์ทำให้เขาเสียใจและเจ็บปวดกับเฟรนด์โซนมาโดยตลอดเขาจึงได้ไปถ่ายรูปในตู้ถ่ายรูปโบราณแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นในการพาเขาย้อนเวลากลับไปครั้งแรกที่เขาได้ตกหลุมรักเอเวอรี่อีกครั้งและนั่นคือโอกาสที่ทำให้เอเวอรี่ตกหลุมรักเขาให้ได้หนังอาจไม่ได้มีความแปลกใหม่ในด้านเนื้อเรื่องเป็นแนวแบบกาวฮอกเดย์ 1993 มีความ About Time 2013 ผสม 50 First Date 2004 กับการย้อนไปจีบนางเอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงแม้พล็อตจะไม่ได้แปลกใหม่แต่หนังก็สนุกและน่ารักดาเดริโอขายความน่ารักที่ทำให้คนดูตกหลุมรักอยากทำให้เธอรักไม่ต่างจากพระเอกในเรื่องเลยทีเดียวอันดับที่ 6 ภาพยนตร์เรื่อง The Layover 2 แซบชิงนายปี 2017 หนังภาพยนตร์ The Layover 2 แซบชิงนายนำแสดงโดยอเล็กซานดรา ดาเดริโอและเคที่ อัปตันแค่นี้หนุ่มๆหลายคนก็มีเหตุผลมากพอที่จะดูเรื่องนี้แล้วแหละนี่คือเรื่องราวของ2เพื่อนรักเมกและเคทที่ได้ออกเที่ยวกันและในระหว่างทางพวกเธอทั้งคู่ก็ได้พบกับหนุ่มสุดหล่อไลอันนั่นทำให้ความเป็นเพื่อนต้องสั่นคลอน2 สาวก็ได้เปิดศึกชิงนายและงัดทุกกลยุทธ์มาพิชิตใจหนุ่มฮอตคนนี้นี่คือหนังโรแมนติกคอมเมดี้เรท R เรียกเสียงฮือฮาและทำให้กลืนน้ำลายดังเอื้อกได้หลายฉากเลยทีเดียวเราจะได้เห็นความสวยน่ารักแซ่บของ2นางทั้งเคท อัปตันและอเล็กซานดรา ดาเดริโอแน่นอนอันดับที่ 5 ภาพยนตร์เรื่อง Baywatch ไลฟ์การ์ดฮอตพิทักษ์หาดปี 2017 อเล็กซานดรา ดาเดริโอรับบทเป็นซัมเมอร์ควีนหนังภาพยนตร์ Baywatch ไลฟ์การ์ดฮอตพิทักษ์หาดผลงานการกำกับของเจส โกดอนที่เป็นการกลับมาแสดงร่วมกันของ
อเล็กซานดรา ดาเดริโอกับดาเวน จอห์นสันร่วมด้วยแซ็ก เอฟรอนหนังที่ดัดแปลงมาจากซีรีส์ดังในชื่อเดียวกันบอกเล่าเรื่องราวของไลฟ์การ์ดที่ดูแลความเรียบร้อยตามแนวชายหาดได้ไปพัวพันข้องเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดทำให้มิดบูแชนนอนหรือจอห์นสันและลูกทีมต้องออกปฏิบัติการภารกิจปกป้องชายหาดจากยาเสพติดอันตรายตัวอย่างหนังชัดเจนว่าเน้นขายความเซ็กซี่พุ่งทะลึ่งและฉากแอคชั่นทั้งฝ่ายชายอย่างจอห์นสันและเอฟรอนที่เน้นมาโชว์กล้ามฝ่ายหญิงก็ยกทัพมาขายความเซ็กซี่กันรัวๆไม่ว่าจะปียังก้าโชป้าโจนาสเคอรี่โรบักอินเฟเนสฮาเดราและแน่นอนอเล็กซานดรา ดาเดริโอที่ถึงแม้เธอจะมีจุดดึงดูดมากมายแต่ก็แอบเสียดายที่บทไม่ค่อยส่งเธอสักเท่าไหร่อันดับที่ 4 ภาพยนตร์เรื่องแซนแอดเดดมหาวินาศแผ่นดินแยกปี 2015 อเล็กซานดรา ดาเดริโอรับบทเป็นเบคเกนผลงานการกำกับของแบด เพตันที่ในเรื่องนี้อเล็กซานดรา ดาเดริโอได้แสดงร่วมกับดาเวน จอห์นสันในภาพยนตร์เรื่องแซนแอดเดดมหาวินาศแผ่นดินแยกกับเรื่องราวที่บอกเล่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่แซนแอดเดดทำให้เลมอนเกนหรือดาเวน จอห์นสันผู้เป็นพ่อที่มีหน้าที่เป็นหน่วยกู้ภัยต้องเสี่ยงอันตรายไปช่วยเหลืออดีตภรรยาเอมมาเจนและลูกสาวสุดที่รักเบคเจนที่กำลังเผชิญภัยพิบัติในครั้งนี้ถึงแม้ตัวหนังจะเป็นสูตรสำเร็จและโฟกัสไปที่ตัวละครของดาเวน จอห์นสันเสียส่วนมากแต่การมีอยู่ของอเล็กซานดรา ดาเดริโอก็ทำให้ตัวหนังน่าติดตามมากขึ้นอีกระดับซึ่งในเรื่องนี้ดาเดริโอต้องมารับบทเป็นเบคที่อายุ18 ปีแต่ตอนเธอแสดงเรื่องนี้เธอก็อายุ29 ปีแล้วและเธอก็เป็นคนเดียวในกองถ่ายเท่านั้นที่เรียกจอห์นสันว่าเดอะล็อกและมันก็จะมีภาคต่อในแซนแอดเดด 2ที่ทั้งจอห์นสันและดาเดริโอจะกลับมารับบทเดิมอันดับที่ 3 ซีรีส์เรื่อง True Detective ปี 2014 บทบาทซีรีส์ True Detective จากผลงานผู้สร้างนิก ปิคัสโซ รัตโตพร้อมด้วยผู้กำกับเรื่องชื่อแฮร์รี่ โจจิ อุคุงาดะ จัสติน ลินและอีกมากมายนำแสดงโดยแมทธิว แมคคอนนาเฮคอลิน ฟาเล่ มาเฮอร์ซาร่า อาลีวูดดี้ ฮาเลนสัน ลาเชล แมคอดัมและอีกมากมายนี่คือซีรีส์แนวดราม่าอาชญากรรมสืบสวนสอบสวนคดีต่างๆที่จะเปลี่ยนตัวละครนำในทุกซีซั่นประสบความสำเร็จได้รับเสียงชื่นชมและคำวิจารณ์ในแง่บวกอย่างมากแต่ท่ามกลางความสำเร็จก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่ผู้คนกล่าวขวัญถึงคือการมารับบทลิซ่า ทาเกเนตตี้ของอเล็กซานดรา ดาเดริโอที่เธอแสดงเพียง4 ตอนแรกจากใน1ซีซั่นเท่านั้นและเหตุการณ์ที่มักถูกพูดถึงจนกลายเป็นตำนานจนมาถึงทุกวันนี้เพราะในตอนที่2ซีนติงของซีซั่นแรกนี่แหละเธอได้มาแสดงฉากเปลือยเต็มตัวครั้งแรกเรียกได้ว่าเต็มตาถอดเป็นถอดกันเลยทีเดียวเป็นการเข้าฉากกับวูดดี้ ฮาเลนสันซึ่งฉากนี้คือเปลือยเต็มตัวครั้งแรกในชีวิตการแสดงของเธอโดยเธอเคยให้สัมภาษณ์ถึงเหตุผลที่เธอตัดสินใจแสดงฉากเปลือยครั้งแรกของเธอในซีรีส์ True Detective เอาไว้ว่านั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันได้แสดงฉากเปลือยดังนั้นฉันไม่สบายใจแน่นอนแต่ฉันโคตรอยากเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้และฉันเข้าใจว่าทำไมฉากเปลือยในทั้งหมดนั้นมันจำเป็นสำหรับตัวละครนี้มันแตกต่างอย่างมากจากทุกตัวละครที่ฉันเคยรับบทมาก่อนหน้านี้การเปลือยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของตัวละครนี้เท่านั้นถึงจุดเริ่มต้นในครั้งนี้มันก็ทำให้เธอรู้สึกสบายใจมากขึ้นเมื่อได้แสดงฉากเปลือยเต็มตัวอีกครั้งในเรื่อง Lost Girl and Love Hotel ปี 2020 แถมเธอยังพูดติดตลกไว้ว่าเธอได้ยินมาว่าอดีตประธานาธิบดีอย่างบารัก โอบามาได้ซื้อซีรีส์ True Detective ซีซั่นแรกเอาไว้ซึ่งก็มีฉากที่เธอได้เปลือยเต็มตัวของเธอในซีซั่นนั้นด้วยเธอก็ได้บอกว่าท่านประธานาธิบดีได้เห็นหน้าอกฉันอันดับที่ 2 ภาพยนตร์เรื่อง Texas Chainsaw 3D สิงหาต้องสับ 3D ปี 2013 หนังภาพยนตร์เรื่อง Texas Chainsaw 3D สิงหาต้องสับ 3D ผลงานการกำกับของจอห์น ลูเซนฮอฟเป็นหนังฉบับรีบูทภาคต่อจากต้นฉบับ The Texas Chainsaw Massacre ปี 1974 ที่ในไทม์ไลน์นี้ได้มีการสร้างต้นกำเนิดเลอเทอร์เฟสปี 2017 เอาไว้ด้วยตัวหนังบอกเล่าเรื่องราวต่อจากต้นฉบับหลังเหตุการณ์รอดชีวิตของเชลลี่ ฮาเดตตี้จากไอ้หน้าหนังเลอเทอร์เฟสแต่เธอไม่ใช่ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวเพราะยังมีอีกคนเด็กทารกเฮเธอร์ มิลเลอร์ก็รอดชีวิตด้วยโดยที่เธอถูกเลี้ยงดูและเติบโตมาโดยไม่รู้ว่าสายเลือดที่แท้จริงของเธอเลยแม้แต่น้อยและวันเวลาก็นำพาเธอกลับมายังบ้านหลังหนึ่งที่เป็นมรดกตกทอดมายังเธอโดยหารู้ไม่ว่าบ้านหลังนี้คือที่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมเมื่อ 28 ปีที่แล้วและนั่นก็นำพาให้เธอและเพื่อนๆต้องหนีเอาชีวิตรอดจากไอ้หน้าหนังเลื่อยไฟฟ้าสุดโหดแน่นอนนี่คือหนังเชือดระทึกขวัญหนีการไล่ล่าฆาตกรจอมโฉดแต่สิ่งที่สะกดทุกสายตาคือฉากที่อเล็กซานดรา ดาเดริโอปรากฏตัวรวมถึงฉากที่โดนมัดที่เสื้อเชิ้ตของเธอโดนปลดกระดุมและข้างในก็เป็นเพียงร่างอันเปลือยเปล่าของเธอซึ่งฉากนั้นเธอเป็นคนเสนอเองถึงแม้ว่าเธอมีกฎจะไม่แสดงฉากเปลือยในหนังเรื่องใดๆแต่ในปีต่อมาเธอก็ได้แสดงฉากเปลือยเต็มตัวเป็นครั้งแรกในซีรีส์ True Detective ปี 2014
อันดับที่ 1 ภาพยนตร์เรื่อง Percy Jackson and the Olympian The Shining Fifth Percy Jackson กับสายฟ้าที่หายไปปี 2010 หนังภาพยนตร์เรื่องPercy Jackson กับสายฟ้าที่หายไปเรียกได้ว่านี้เป็นหนังแจ้งเกิดของอเล็กซานดรา ดาเดริโอเลยก็ว่าได้กับบทบาทแอนนาเบธ เชธที่เธอได้แสดงร่วมกับโลแกน เลอแมนในบท Percy Jackson และแบรนดอน แจ็คสันในบท โกเวอร์ผลงานการกำกับของคิด โคลัมบัสเขียนบทโดยเ r ็ก ไทเลอร์ที่ดัดแปลงมาจากนิยายของริก ไลออแดนบอกเล่าถึงเรื่องราวของเหล่าทวยเทพในยุคใหม่ที่ซูดได้กล่าวหาว่าเพอร์ซี่ลูกชายของโพไซดอนได้ขโมยสายฟ้าไปด้วยเหตุนั้นทำให้เพอร์ซี่ต้องออกเดินทางจนได้เจอกับแอนนาเบธลูกสาวของเอเธนาเพื่อตามหาหัวขโมยที่แท้จริงและล้างมลทินให้ตนเองซึ่งจริงๆแล้วตัวละครแอนนาเบธในนิยายต้องมีอายุประมาณ12ปีแต่ตอนนั้นดาเดริโอมีอายุ23ปีซึ่งต่างกับนักแสดงร่วมอย่างโลแกนที่ตอนนั้นเขามีอายุเพียง18ปีเท่านั้นความน่ารักน่ามองของอเล็กซานดรา ดาเดริโอทำให้ใครหลายคนโดนตกเข้าอย่างจังๆและเริ่มติดตามผลงานของเธอตั้งแต่เรื่องนี้เป็นต้นไปตอนแรกลิโอแดนเกลียดบทหนังเรื่องนี้ด้วยซ้ำและเขาไม่เคยดูหนังเรื่องนี้เต็มๆเลยแต่เขาก็ยอมรับที่ทางค่ายจ่ายเงินซื้อลิขสิทธิ์นิยายของเขาไปทำหนังแล้วเขาก็รู้สึกขอบคุณตามมาภายหลังเมื่อรู้ว่าหลายคนตามอ่านนิยายของเขาเพราะมาจากการที่ได้ดูหนังจากความสำเร็จในภาคแรกก็ส่งให้ตัวหนังมีภาคต่อกับ Percy Jackson Sea of Monsters ปี 2013 และจะมีฉบับซีรีส์ออกมาในอนาคตด้วยเป็นยังไงกันบ้างกับ10 บทบาทการแสดงของอเล็กซานดรา ดาเดริโอชอบภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องไหนมากสุดและชอบฉากไหนที่สุดหวังว่าจะถูกใจคนที่ชอบในตัวของดาเดริโอไม่มากก็น้อยถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า